สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะกลับมาพบกับแดมอนอีกแล้ววันนี้จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้านนี่เลยนะคะจะเป็นร้านชวาสามเพลงค่ะขอรีวิวเราไปสามเพลงมานะคะแต่ขอรีวิวเฉพาะร้านชวาค่ะก็ขอที่ซื้อไปนะคะก็จะเป็นมันหนักมากอ่ะอันนี้จะเป็นแฮทนะคะก็นี่นะคะอันนี้จะเป็นสกูชี่อันนี้จะแข็งนะคะแต่ว่าก็น่ารักค่ะสลูนค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะหูกระต่ายอีริกนะหรือว่าเป็นครีมพัฟกระต่ายอีริกค่ะอันนี้เป็นรุ่นแรกของอีริกที่ผลิตนะก็ไม่รู้อะไรหรือเปล่านะเป็นเชดสีชมพูนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะแล้วตัวสกูชี่ก็จะเป็นนี่เลยค่ะไก่อีวีดอันนี้คือมันนุ่มมากๆนะคะแล้วมันก็เลยแกะออกมาลิ่นแล้วสโลว์ที่สุดในคอลเลคชันเลมอนด้วยคือเลมอนเปรียบเทียบกับทีนี้นะซึ่งมันสโลว์สุดในคอลเลคชันแล้วอันนี้มันสโลว์กว่าสโลว์ด้วยตำหนินะคะนี่ค่ะคือเลมอนเล่นยังไม่ถึง1 วันเลยนะมันก็มีตำหนิแล้วนะคะก็ซื้อมา3 ชิ้นค่ะซื้อไป3 ชิ้นเพราะอะไรงบน้อยนะคะจะเป็นตัวสกูชี่ค่ะอันนี้ด้วยนะค่ะก็บ๊ายบายนะคะ